ลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์กับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะวันนี้คณิษฐาแต้มบุญเลิศชัยเป็นผู้ดำเนินรายการและทางเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ชองทาวนะคะมาพูดคุยกับเราในหัวข้อเรื่องปัญหาของคนไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะแล้วก็ในประเด็นเกี่ยวกับการเข้าถึงระบบประกันเข้าถึงการประกันสุขภาพนะคะก่อนอื่นขอบอกนิดนึงนะคะว่างานวิจัยนี้นะคะเป็นงานวิจัยที่กำลังจะได้รับการตีพิมพ์นะคะในวารสารนานาชาติชื่อว่า The Economics of Peace and Security Journal นะคะก็เดี๋ยวแนะนำคร่าวๆแบบนี้แล้วก็ขอไปพูดคุยกับอาจารย์ชองทาวกันเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ชองทาวHello, good morning, Ajahn Kanita. Good morning. So this is a forthcoming paper. So could you tell us a little bit about the background, the motivation that got you interested in this issue? Yes, so Thailand has actually one of the largest stateless populations in the world. So this is one of the facts that made me interested in this area. Stateless people are denied access to basic rights and services. For example, the basic right to health and also the basic right to healthcare. So this, of course, drives inequality and also leads to discrimination. ค่ะก็ถามอาจารย์ชงเทาไปนะคะว่าที่มาที่ไปของงานวิจัยคืออะไรทำไมอาจารย์ถึงสนใจในประเด็นนี้นะคะอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยมีจำนวนประชากรที่เป็นคนไร้รัฐนะคะมากที่สุดในโลกนะคะแล้วเวลาที่มีคนไร้รัฐจำนวนมากเนี่ยปัญหาก็คือว่าคนไร้รัฐเนี่ยจะไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์หลักต่างๆที่คนทั่วไปจะเข้าถึงได้นะคะโดยเฉพาะสิทธิ์ทางด้านเกี่ยวกับสุขภาพนะคะซึ่งอาจารย์ชองทาวเนี่ยเป็น health economist อาจารย์ก็จะสนใจประเด็นทางด้านสุขภาพมากนะคะ Right, so can you give us some information about the research question and how you go about answering it? Yes, so maybe I could add before a bit of background information. So Thailand achieved universal health coverage in 2002 with the introduction of the well-known Universal Coverage Scheme, or the UCS. However, only Thai citizens are covered by the UCS, so non-Thais are excluded.In fact, the UCS replaced two government welfare schemes. So one was the so-called low-income scheme, and the second one was the contributory voluntary health card scheme. So this was targeted at poor and non-poor, including stateless people. Now, with the universal coverage scheme, stateless people became dependent on charity care provided by government hospitals.ไอซีค่ะอาจารย์ชองเท้าก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากประเทศไทยจะมีคนไร้รัฐจำนวนมากแล้วเนี่ยประเด็นทางด้านสุขภาพก็คือว่าตั้งแต่ปีคศ2002เนี่ยประเทศไทยก็มีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้านะคะซึ่งระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยให้สิทธิ์เฉพาะคนที่เป็นประชากรไทยเท่านั้นและระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าที่อาจารย์เรียกว่า UCS นะคะจะมาได้มาแทนที่โครงการของรัฐบาลก่อนหน้านี้2โครงการซึ่งโครงการเหล่านั้นเนี่ยให้สิทธิ์ในการรักษาสุขภาพกับรักษาพยาบาลกับทั้งคนที่เป็นคนไทยและไม่ใช่คนไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีประเด็นว่าพอมีประกันสุขภาพทั่วหน้าขึ้นมาแล้วเนี่ยคนที่เป็นคนที่ไม่ใช่คนไทยนะคะโดยเฉพาะคนไร้รัฐไร้สัญชาติเนี่ยก็จะถ้าจะเข้ารับการรักษาพยาบาลก็ต้องใช้เงินบริจาคมาช่วยเหลือในการค่ารักษาพยาบาลเท่านั้นนะคะ And in 2010, to reduce the burden a bit on the public hospitals who provided charity care to those not covered under the Universal Coverage Scheme, a new health insurance scheme was introduced, and it is called the Health Insurance for People with Citizenship Problems.So it is paid out of general taxes, and the benefit package is similar to that of the Universal Coverage Scheme. However, many challenges have remained in practice. So therefore,
This paper explored the problems that stateless people are facing in their daily lives with a particular focus on health insurance coverage. ค่ะก็อาจารย์ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจากการที่มันมีปัญหาทางด้านนี้เยอะในปี 2010 นะคะก็เลยมีนโยบายประกันสุขภาพผู้มีปัญหาสถานะและสิทธิขึ้นมานะคะเพื่อช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะเงินภาษีของประชาชนเนาะเอามาใช้กับโครงการนี้นะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่จะได้นะคะจากโครงการนี้ก็จะใกล้เคียงกับสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะในการนำนโยบายนี้ไปปฏิบัติเนี่ยก็ประสบปัญหาพอสมควรนะคะอาจารย์ก็เลยสนใจจะศึกษาประเด็นนี้นะคะในการโดยเฉพาะเน้นในกลุ่มของชนกลุ่มน้อยนะคะที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยค่ะ Right so I introduced the paper to you already. So can you talk a little bit about the population of focus and some of the problems that they face? Yes. So I conducted interviews with about 100 respondents belonging to the Lahu, Akha and Tai-Yai ethnic groups. And I also tried to collect information from stateless people and so-called nationalityless people. And that's something that's very specific and peculiar to the Thai context. So while the international definition of a stateless person is basically any individual who is not considered a citizen or national under the operation of the laws of any country, in Thailand, in the Thai literature, a distinction is made between stateless person and nationalityless person. So in easy words, a stateless person doesn't exist on paper. A nationalityless person, is registered in Thailand's civil registration system, even though that person doesn't have a nationality. So my sample comprises both stateless and nationalityless persons. And the interviews were conducted in June 2020. ค่ะก็อาจารย์ก็เก็บข้อมูลนะคะโดยการลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์นะคะคนที่เป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะเน้นไปที่กลุ่มชาติพันธุ์3กลุ่มก็คือกลุ่มละหูอาขาแล้วก็ไทยใหญ่นะคะอาจารย์เก็บข้อมูลจากสัมภาษณ์มาประมาณ100กว่าคนนะคะ100นิดๆคนแล้วก็เน้นคนไร้รัฐไร้สัญชาติที่นี่อาจารย์พูดนิดนึงว่าคนไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะนิยามที่ใช้ในประเทศไทยจะแตกต่างจากนิยามที่ใช้ในประเทศอื่นๆอยู่เล็กน้อยนะคะในประเทศไทยเนี่ยคำว่าไร้รัฐนะคะคือคนที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยที่แสดงความเป็นตัวตนก็คือถ้ามองในแง่เอกสารคนเหล่านั้นก็จะไม่อยู่ในเอกสารเหล่านั้นเลยนะคะแต่ว่าคนไร้สัญชาติเนี่ยจะเป็นผู้ที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์แต่ว่าไม่มีสัญชาตินะคะแต่ว่ามีตัวตนในแง่เอกสารนะคะแต่ว่าไม่มีสัญชาติค่ะ And regarding the question about the problems that the respondents are facing, so I used a so-called daily environmental stressor scale that asked about problems in 17 areas. And almost 90% of the respondents basically shared that they have serious problems with mobility restrictions and the lack of health insurance coverage. And interestingly, the type and the quantity of stressors differed across the three ethnic groups. So meaning the problems that, for example, Lahu respondents face are not the same problems compared with the Akha and the Tai-Yai. So for example, the Lahu respondents perceived that alcohol and drug use problems were particularly strong in their communities, which was not the case for the other ethnic minority groups. For the Akha, they shared that they particularly face problems with healthcare services. And for the Tai-Yai, they said that for them, employment problems are particularly severe, which was different from the other groups. So the research discovered differences in terms of the type of stressors and the quantity. ค่ะก็อาจารย์ก็ได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับประเด็นปัญหานะคะที่กลุ่มชาติพันธุ์3กลุ่มที่อาจารย์เข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาได้พบเจอนะคะวิธีการในการ
ศึกษาปัญหาอาจารย์ก็เข้าไปถามในประเด็นที่อาจารย์เรียกว่าเป็น daily environmental stressors นะคะก็คือประเด็นที่ก่อให้เกิดความเครียดนะคะในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการเข้าถึงบริการสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของภาวะทางเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามนะคะก็มีอยู่17ด้านด้วยกันนะคะแล้วก็อาจารย์ก็พบว่านะคะแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยประสบปัญหาที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับกลุ่มละหูเนี่ยอาจารย์พบว่าประเด็นปัญหาที่เขาให้ความสำคัญมากเนี่ยสำหรับเขาเนี่ยก็คือประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการใช้แอลกอฮอล์แล้วก็การใช้ยาเสพติดนะคะเป็นปัญหาที่เขากังวลมากที่สุดนะคะส่วนในกลุ่มอาขาเนี่ยประเด็นปัญหาที่เขากังวลมากเป็นพิเศษเนี่ยก็จะเป็นประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการเข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพนะคะอาจารย์ใช้คำว่า healthcare service นะคะแล้วก็ในกลุ่มไทยใหญ่เนี่ยประเด็นปัญหาที่คนกลุ่มนี้เนี่ยให้ความสนใจเป็นพิเศษหรือมีความกังวลมากเป็นพิเศษเนี่ยก็คือประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการจ้างงานนะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับการว่างงานการจ้างงานเป็นอันเดียวกันเนาะก็เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นงานอาจารย์ก็เลยพบว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติแบบเดียวกันนะคะแต่ว่าประเด็นปัญหาสิ่งที่เขาพบเจอเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เขามีความกังวลใจมากเป็นพิเศษเนี่ยก็มีเรื่องมีความแตกต่างกันนะคะตามประชากรที่ต่างกันไปค่ะ I also asked the respondents to rank the problems by perceived severity.And 3/4 of the respondents agreed that the lack of health insurance coverage is one of the 3 most serious consequences of statelessness or nationalitylessness. It is so serious because not having health insurance coverage means that people have to pay out of pocket every time they seek health services. So that means they lack financial protection and whenever they have to pay for health services, this may push them into poverty. So this is perceived to be really one of the most serious consequences. And it also has further implications because the respondents fear that they are not being able to afford the treatment in the first place and therefore do not seek health services. So the lack of health insurance coverage also results in unmet healthcare needs.And this in turn can have negative implications for health because if people don't seek health care services, then of course this may have a negative impact on their health because they do not get the healthcare services that they require. In addition to this, respondents also shared that they perceive differences in the quality of care that are based on health insurance status. So the respondent said someone who has a universal coverage scheme protection is treated in essence better compared to people who are not covered by the universal coverage scheme. However, they also acknowledged that this depends very much on the provider. So they said for some providers, they were very kind and helpful, but for others, they felt being discriminated because of their health insurance status.They also acknowledged, though, that some of the problems might be due to communication problems with the providers because the respondents belong to ethnic minority groups and they may have difficulties communicating with the healthcare providers. And public healthcare providers, as everyone knows, they are facing a very heavy workload. So it might be very difficult for them to basically take the time and communicate with people from ethnic minority groups. So the respondents acknowledged these problems, but they said, irrespective of this, not being covered by the universal coverage scheme results in feelings of discrimination and lower quality of care. ค่ะอาจารย์ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าอาจารย์ได้ถามผู้ให้สัมภาษณ์นะคะให้
แรงค์นะคะให้จัดลำดับปัญหาที่เขาเห็นว่ามีความสำคัญนะคะแล้วทั้ง3กลุ่มก็เห็นตรงกันว่าประเด็นปัญหาที่มีความสำคัญมากสำหรับพวกเขาเนี่ยก็คือการเข้าไม่ถึงบริการทางด้านสาธารณสุขก็คือบริการทางด้านสุขภาพนะคะซึ่งพอไม่สามารถเข้าถึงได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือการประกันสุขภาพเข้าถึงไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเจ็บป่วยไม่สบายจะต้องไปหาบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็จะเป็นต้องจ่ายเงินเองนะคะพอจะเป็นจะต้องจ่ายเงินเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการเจ็บป่วยที่หนักหนาสาหัสเนี่ยก็จะทำให้เขาต้องจ่ายเงินจำนวนมากก็จะมีส่งผลต่อเนื่องมาถึงประเด็นทางด้านเกี่ยวกับความมั่นคงทางการเงินนะคะซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เขาเห็นว่าเขาต้องจ่ายเงินเองเยอะเนี่ยหลายคนก็อาจจะเลือกที่จะไม่ไปหาหมอก็คือมันก็จะมีประเด็นว่าเขามีความต้องการการรักษาแต่เขาไม่สามารถรับการรักษาได้ซึ่งอาจารย์ก็จะเรียกมันว่าเป็น unmet healthcare needs นะคะไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่เขาต้องการได้ก็เป็นประเด็นปัญหาสำคัญมากเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีประเด็นเกี่ยวเนื่องกันก็คือว่าหลายคนที่อาจารย์สัมภาษณ์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากผู้ที่มีประกันสุขภาพทั่วหน้านะคะเวลาที่เขาไปเนี่ยด้วยความที่ระบบประกันสุขภาพของเขาหรือว่าสถานะทางการประกันสุขภาพของเขาเนี่ยมันแตกต่างออกไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาได้รับการปฏิบัติที่ดีสู้กับคนอื่นที่มีสถานะทางประกันสุขภาพอย่างอื่นไม่ได้นะคะซึ่งเขาก็ยอมรับนะคะว่ามันก็แล้วแต่ผู้ให้บริการนะคะบางผู้ให้บริการก็ยินดีที่จะพูดคุยกับเขาแล้วก็ให้การบริการที่ดีนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับการบริการที่ดีเท่าไหร่นักอาจจะเป็นปัญหาทางด้านการสื่อสารนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่นะคะกลุ่มนี้ก็จะหาหมอหาพยาบาลนะคะรับการรักษาจากภาครัฐนะคะซึ่งบุคลากรทางสาธารณสุขของภาครัฐเราเนี่ยก็มีงานที่ค่อนข้างเยอะก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่พอมีปัญหาการสื่อสารแล้วก็งานเยอะด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้คนกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีเท่ากับคนที่อยู่เป็นคนไทยแล้วก็ได้รับการประกันสุขภาพทั่วหน้านะคะ So the health insurance for people with citizenship problems, it mainly targets persons who are exempt to temporarily stay in Thailand pending the determination of their legal status. That's an awfully long terminology, but what it basically means is that it mainly targets people who are nationalityless. So people that are in the process of acquiring a nationality. And even those people who are covered by the health insurance for people with citizenship problems, they may actually decide to opt out, to not use it because of these perceived feelings of discrimination. So some of the respondents said that they actually know that they're covered, but they decide to go to a private provider because they feel they're not being properly treated at public healthcare facilities. And for some of the nationalityless respondents, they are actually completely unaware of the fact that they're entitled to coverage by the health insurance for people with citizenship problems. So these are an additional two issues that respondents raise that are very important. ค่ะแล้วก็ประเด็นอีก2ประเด็นนะคะที่ผู้ให้สัมภาษณ์เล่าให้อาจารย์ฟังนะคะก็คืออันที่1ก็คือว่าโครงการนโยบายประกันสุขภาพสำหรับผู้มีปัญหาสถานะและสิทธิ์เนี่ยก็จะเน้นครอบคลุมเฉพาะคนที่ไร้สัญชาตินะคะหรืออยู่ระหว่างการขอสัญชาติให้ตัวเองนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะครอบคลุมคนเหล่านี้เนี่ยก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะเลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์ตามนโยบายนี้เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยหรือไปสถานบริการทางการแพทย์ของเอกชนเนี่ยอาจจะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าเวลาที่ไปของสถานพยาบาลของภาครัฐนะคะแล้วก็สำหรับคนหลายคนนะคะที่อาจารย์สัมภาษณ์มาเนี่ยก็พบว่าถึงเป็นคนไร้สัญชาติแล้วก็มีสิทธิ์เข้าโครงการนี้นะคะเขาก็ไม่ทราบว่าเขามีสิทธิ์นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากเหมือนกันค่ะ
And another major problem that respondents pointed out are the mobility restrictions, because stateless people, as they do not exist on paper, they are not able to travel. And for nationalityless people, they have to stay in the province where they first registered. And if they wish to travel to another province, they need to have a permission from the local authority. So 2/3 of respondents agreed that mobility restrictions were one of the 3 most serious consequences of being stateless or nationalityless. ค่ะอาจารย์ก็ยังพบอีกนะคะว่า1 ใน 3ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติเนี่ยก็คือการข้อจำกัดในการเดินทางข้ามจังหวัดนะคะเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยคนไร้รัฐจะไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้นะคะแล้วก็สำหรับคนไร้สัญชาติเนี่ยก็การเดินทางข้ามจังหวัดก็จะทำไม่ง่ายเพราะว่าเขาต้องไปขออนุญาตนะคะในการที่จะเดินทางข้ามจังหวัดไปที่อื่นที่ไม่ใช่จังหวัดที่เขาลงทะเบียนไว้นะคะซึ่งปัญหาเนี่ยผู้ตอบแบบสอบถามผู้ตอบสัมภาษณ์นะคะ2 ใน 3เนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาสำคัญค่ะAnd the 2 problems are actually interrelated. So the problem that's associated with the lack of having health insurance coverage and the mobility restrictions, because respondents shared that when they travel to healthcare facilities, they're exposed to harassment by police or border patrol. They may be forced to pay a fine because they're traveling without permission. And that very often implies that once they have paid the police or the border patrol police, they don't have any money left to pay for healthcare services. So the 2 issues are interrelated. ค่ะอาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าปัญหา2 อันเนี่ย mobility restrictions การเดินทางข้ามจังหวัดลำบากแล้วก็การไม่มีประกันสุขภาพเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันเพราะว่าพอไม่มีประกันสุขภาพต้องจ่ายเงินเยอะนะคะแล้วพอเดินทางไปต่างจังหวัดไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เขาสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะโดนรีดไถนะคะเวลาที่เขาเดินทางข้ามจังหวัดหรือต้องจ่ายเงินอะไรเป็นพิเศษนะคะเวลาที่โดนจับหรือโดนอะไรนะคะแล้วพอมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับต้องโดนจับหรือว่าต้องจ่ายค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาเพิ่มเติมอีกว่าพอเขาไม่มีเงินเหลือเขาก็หาหมอไม่ได้นะคะก็เลยมีประเด็นปัญหานี้อีกอันหนึ่งด้วยค่ะ So ultimately, the findings of the study overall, that they point out that health insurance is really important. And given the success that Thailand has with its universal coverage scheme and the international recognition Thailand got for rolling out universal health coverage very early, that was in 2001, I think it appears feasible and it might also be politically viable to address this problem immediately. I mean, of course, ultimately, the solution to ease sort of the plight of stateless and nationalityless people is to solve citizenship problems. But we have seen in the past that this process takes a long time. So therefore, one of the immediate things that could be done is to improve and to expand the health insurance for people with citizenship problems. So that's something that could be done right away. The UCS scheme already covers 70% of the Thai population. As of 2019, the nationalityless population in Thailand stood around 475,000. So I think it would be feasible to enhance and expand the existing health insurance scheme for people with citizenship problems. ค่ะอาจารย์ก็สรุปให้ฟังนะคะว่าจากผลการศึกษาของอาจารย์เนี่ยก็พบว่าการมีประกันสุขภาพนะคะสำคัญมากๆเลยแล้วจากการที่ประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จมากนะคะจากการทำประกันสุขภาพทั่วหน้าได้รับการยอมรับแล้วก็เสียงชื่นชมจากทั่วโลกเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันก็เลยเป็นสิ่งที่น่าจะทำได้แล้วก็เป็นไปได้นะคะถ้าจะขยายการครอบคลุมประกันสุขภาพไปสู่คนที่เป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะเพราะว่าจำนวนคนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าคนนะคะ
Right. Chongtao, do you have any last words? No, thank you. I think we've reached the time limit. Thank you. โอเคค่ะก็อาจารย์ชองเทาก็เล่าให้เราฟังน่าสนใจมากเลยนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ชองเทามากๆเลยนะคะ Thank you ชองเทา Thank you very much อาจารย์คณิธาค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะคะที่ติดตามรายการของเราค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ